นะคะจากสกินแคร์ Delivery ค่ะสำหรับแม่ๆที่ตั้งครรภ์วันนี้นางจะมาสรุปย่อว่าทำไมเราควรทานโอเมก้า 3 DHA ในระหว่างตั้งครรภ์กันนะคะ DHA ตัวนี้นะคะคือกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่จำเป็นสำหรับแม่ตั้งครรภ์โอเมก้า 3 DHA เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนท้องโดยเฉพาะช่วง3 เดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์เพราะลูกของเรามีการพัฒนาทางด้านสมองตอนนั้นเยอะที่สุดเลยล่ะค่ะและลูกในครรภ์ของเราก็ต้องการโอเมก้า 3 จำนวนมากในตอนนั้นด้วยค่ะ DHA นะคะมีส่วนช่วยในการป้องกันความผิดปกติจากการตั้งครรภ์เช่นภาวะคันเป็นพิษป้องกันการคลอดก่อนกำหนดและยังช่วยลดการเกิดภาวะหดหู่และความเครียดในแม่ในขณะระยะหลังคลอดด้วยค่ะการทานโอเมก้า 3 DHA จะช่วยป้องกันการคลอดก่อนกำหนดการคลอดก่อนกำหนดนะคะคือระหว่างอายุครรภ์22 สัปดาห์ถึง 36 สัปดาห์เขาได้มีการวิจัยรวม 6 ครั้งกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะมากกว่า 4,000 คนผลสรุปว่าการทานโอเมก้า 3 EPA และ DHA นะคะจะช่วยป้องกันการคลอดก่อนกำหนดได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะแม่ทุกคนไม่อยากจะให้ลูกคลอดก่อนกำหนดนะคะเพราะเราก็เป็นห่วงสุขภาพของลูกของเราแถมทารกที่คลอดก่อนกำหนดอาจจะทำให้แม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษาตัวในโรงพยาบาลของลูกที่สูงขึ้นด้วยค่ะจ่ายแพงด้วยค่ะเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะด้วยการทานโอเมก้า 3 เสริมเข้าไปจะได้ช่วยลดความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนดได้ DHA นะคะมีความจำเป็นต่อการพัฒนาระบบประสาทและการมองเห็นของทารกดังนั้นแม่จึงควรทาน DHA ให้เพียงพอในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของเราได้รับ DHA ที่เพียงพอที่จะนำไปใช้ในกระบวนการเสริมสร้างและพัฒนาการส่วนต่างๆของลูกของเราได้อย่างสมบูรณ์อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะแม่ๆรู้ไหมคะว่ากรดไขมัน DHA และ EPA มีส่วนสำคัญของสมองจอประสาทตาของลูกของเราและกรดไขมัน DHA เป็นกรดไขมันที่มีโครงสร้างที่สำคัญของสมองดวงตาของมนุษย์โดยกรดไขมันทั้งหมดในสมองนี้นะคะจะมี DHA คิดเป็นร้อยละ 97 ของกรดไขมันในสมองทั้งหมดเลยสำหรับจอประสาทตาก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ถึง 93% เลยล่ะค่ะของกรดไขมันทั้งหมดในจอประสาทตาค่ะในระหว่างตั้งครรภ์สารอาหารเช่นโอเมก้า 3 จะส่งผ่านจากแม่สู่ลูกนะคะทางรกอลิซาเบธ วอร์ดซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในระหว่างตั้งครรภ์และเป็นผู้แต่งหนังสือ Expect the Best ได้บอกไว้ว่าสมองและดวงตานะคะของทารกนั้นใช้ DHA ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 2 ของการตั้งครรภ์แล้วนะคะจนเด็กอายุ 2 ขวบสมองของลูกเรานะคะจำไว้ว่าจะมีขนาดโตเร็วมากเป็น 3 เท่าเลยนะคะในไตรมาสสุดท้ายค่ะและแม่ส่วนมากนะคะจะได้EPA และ DHA ที่ไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ DHA นั้นนะคะมีความจำเป็นมากในขณะตั้งครรภ์มันจึงทำให้ DHA นะคะถูกใช้ไปเกือบหมดในตอนที่เราท้องคือลูกเราดูดมากเลยเพราะรกที่เป็นสารอาหารของทารกในครรภ์นั้นนะคะจะต้องมีการสร้างเนื้อเยื่อด้วยเราต้องเข้าใจว่าลูกในท้องของเรานะคะไม่สามารถผลิต DHA ของตัวเองได้ลูกจะต้องพึ่งพาแม่โดยได้รับ DHA จากแม่เท่านั้นร่างกายของแม่จึงจำเป็นจะต้องมี DHA ที่เพียงพอให้กับลูกและในช่วง 9-12 เดือนหลังคลอดแม่ก็ยังจำเป็นจะต้องให้เสริม DHA เพื่อใช้ในการผลิตน้ำนมของลูกต่อไปด้วยและถ้าแม่ต้องการมีลูกคนที่ 2ฟังไว้ให้ดีๆเลยนะคะถ้าเราอยากมีลูกคนที่ 2แต่เราไม่ได้บำรุง DHA ไว้ก่อนเลยปริมาณ DHA ในตัวของแม่นะคะก็จะลดลงไปอีกก็ยิ่งจะไม่เพียงพอต่อลูกของเราคนต่อไปเพราะเรารู้ว่าลูกต้องการ DHA มากและ DHA นะคะเสริมจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับแม่ในช่วงตั้งครรภ์และให้นมลูกค่ะนักวิจัยได้ค้นพบว่าแม่ที่ทาน DHA ในขณะตั้งครรภ์นะคะจะช่วยให้ลูกนั้นมีการป่วยหลังคลอดที่น้อยลงโดยการศึกษานี้นะคะได้ทำการทดสอบจากสตรีตั้งครรภ์จำนวน 1,100 คนและเด็กทารก 900 คนผลของการวิจัยนะคะพบว่าเด็กที่เกิดจากแม่ที่ทาน DHA วันละ 400 มิลลิ
กรัมจะมีการป่วยเป็นหวัดที่น้อยลงในช่วง 2-3 เดือนแรกหลังคลอดเมื่อเปรียบเทียบกับแม่ที่ทานยาหลอกค่ะเรามาดูงานวิจัยเกี่ยวกับภาวะครรภ์เป็นพิษอันนี้ก็น่าสนใจนะคะในการศึกษาปี 2011 โดยการศึกษาจากสตรีตั้งครรภ์จำนวน 109 คนเขาพบว่าแม่ที่เกิดครรภ์เป็นพิษนั้นจะมีปริมาณ DHA อยู่ในเลือดที่น้อยและจากการศึกษาอื่นๆนะคะพบว่า DHA น่าจะมีส่วนในการป้องกันและลดการเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษด้วยการทาน DHA เพิ่มในระหว่างตั้งครรภ์นะคะจะช่วยเพิ่มน้ำหนักและเพิ่มสมาธิให้กับลูกเราเมื่อเขาโตค่ะเด็กเดี๋ยวนี้นะคะก็เป็นโรคอ้วนกันเยอะมากซึ่งโรคนี้นะคะเกิดจากหลายปัจจัยการที่แม่ทานอาหารเสริม DHA ในระหว่างตั้งครรภ์นะคะจะช่วยลดความเสี่ยงนี้ให้กับลูกของเราได้บ้างค่ะโดยมีการศึกษาในปี 2018 นะคะโดยตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition รายงานไว้ว่าแม่ที่ได้รับ DHA ปริมาณ 600 มิลลิกรัมต่อวันในระหว่างตั้งครรภ์พอลูกคลอดออกมานะคะแล้วเขามาดูเด็กตอนอายุ 5 ขวบเขาสังเกตว่ามวลกายของเด็กนะคะจะไม่ค่อยมีไขมันเมื่อเทียบกับแม่กลุ่มที่ทานยาหลอกและมีการศึกษาอีกหนึ่งการศึกษานะคะเขาสรุปไว้ว่าแม่ที่ทานอาหารเสริม DHA ขนาด 400 มิลลิกรัมในระหว่างตั้งครรภ์อาจจะนำไปสู่การที่ลูกมีสมาธิมากขึ้นในวัยก่อนเรียนค่ะการเลือกรับประทาน DHA ในรูปแบบน้ำมันปลาในช่วงตั้งครรภ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะแม่บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นน้ำมันปลาเลยเพราะเวลากินมันก็รู้สึกว่ามันคลื่นไส้มันกลิ่นเหม็นของน้ำมันปลานี่มันเหม็นมากเราต้องเข้าใจไว้ก่อนนะคะว่าอาหารเสริมประเภทน้ำมันปลาเนี่ยนะคะมีเยอะมากที่ไม่ได้รับการตรวจสอบมาตรฐานที่ดีและบางแห่งอาจจะปนเปื้อนสารโลหะหนักน้ำมันปลาที่มีคุณภาพต่ำจะมีกลิ่นเหม็นรสขมมากค่ะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสำหรับแม่ตั้งครรภ์และให้นมลูกนะคะต้องดูก่อนว่าน้ำมันปลาที่ทานนั้นนะคะได้รับรองมาตรฐานไหมวัตถุดิบมาจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพหรือเปล่ามีกระบวนการผลิตน้ำมันปลาที่บริสุทธิ์ไหมใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาปรับแต่งคุณภาพในกระบวนการสกัดน้ำมันปลาไหมเทอร์โอเมก้าตัวนี้นะคะได้รับรองมาตรฐานความบริสุทธิ์และความปลอดภัยจากสารปนเปื้อนโดย NSF International และ USP มันเป็นการรับรองมาตรฐานโลกเลยนะคะการรับรองนี้นะคะมันเป็นการทดสอบและรับรองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโดยบุคคลที่ 3 นะคะและเพื่อให้เป็นการยืนยันว่าเทอร์โอเมก้าเป็นผลิตภัณฑ์โอเมก้าที่มีการรับรองว่ามีคุณภาพดีเยี่ยมเข้าไปอีกเขาได้รับการรับรองจากองค์กรมาตรฐานน้ำมันปลาแห่งชาติหรือ IFOS ด้วยโดยให้คะแนนดาวถึง 5 ดาวนะคะคือเกรดดีที่สุดที่เขาจะให้แก่ผลิตภัณฑ์โอเมก้า 3 อีกด้วยค่ะดังนั้นนะคะเทอร์โอเมก้านะคะก็จัดว่าเป็นช้อยที่ดีที่นางนะคะอยากจะแนะนำให้แม่ๆทุกคนค่ะวันนี้นางขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย